สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่อง2 3 อุ่นค่ะวันนี้น้องอุ่นจะมาสอนทำสลามโดยสูตรง่ายๆนะคะมีอุปกรณ์เพียง1สลามน้ำเปล่ากาวน้ำแล้วก็กินซิลีนบอแลกนะคะกล่องอเนกประสงค์เบบี้ออยล์สีตามที่เราชอบเลยนะคะแล้วก็อันนี้เราใช้จานสีแล้วก็กระมังค่ะขั้นตอนแรกเตรียมเทกาวค่ะเดี๋ยวเทกาวกันเลยนะค่ะนี่นะคะเทกาวน้ำลงไปเลยเทไปสักประมาณนิดเดียวค่ะนะคะนี่ค่ะเราทำการเทกาวน้ำแล้วนะเทกาวน้ำเสร็จแล้วให้เราเติมน้ำเปล่าไปค่ะสักหน่อยเดียวพอนะคะอย่าเยอะเกินกะเอาเองประมาณนิดเดียวนะคะนี่ค่ะเทน้ำไปหน่อยเดียวพอนะเสร็จแล้วใส่สไลด์ค่ะอย่าลืมเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการคนนะคะอย่างเราใช้ตะเกียบค่ะใช้เทน้ำยาล้างจานสไลด์เลยนะคะเทสักประมาณ3 บีบค่ะแบบนี้วงกลมเป็น3 วงค่ะแค่นี้ก่อนนะอย่าเพิ่งเอาเยอะเกินนะคะมันก็จะยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราใส่สีเลยค่ะเตรียมสีใส่เลยนะคะใส่สีเลยทางเราใช้เป็นสีของสียี่ห้ออะไรเนี่ยเราใช้เป็นสีโปสเตอร์ยี่ห้ออะไรจำไม่ได้แล้วเนี่ยเอาสีออกมาเลยค่ะแล้วแต่นะคะว่าจะใช้แค่ไหนเสร็จแล้วใส่สีไปเลยค่ะใส่เลยสมมุติถ้าอยากได้สีแดงก็ใส่เยอะๆแต่ทางเราอยากได้สีชมพูก็ใช้แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะคนถ้ารู้สึกมันหนืดเกินไปใส่น้ำเปล่าเพิ่มค่ะแล้วก็นี่ค่ะคนเลยค่ะคนให้เข้ากันคนให้น้ำกาวสีเข้ากันนะคะอย่าให้มันไม่เข้ากันนะถ้าอยากได้เพิ่มก็ใส่กาวเพิ่มขึ้นหน่อยนึงหน่อยเดียวค่ะนะคะนี่ค่ะใส่กาวเลยเดี๋ยวเราต้องใส่แป้งในระดับต่อไปนะคะใส่แค่นิดเดียวนะคะใส่ประมาณ2 บีบค่ะ2 บีบไม่ต้องบีบเยอะนะคะแต่ละบีบทีละคนค่ะคนให้มันเข้ากันนะอย่าให้เห็นหลอดแป้งนะคะคนให้เข้ากันเลยค่ะคนค่ะวันนี้เราก็ทำเป็นสีเป็นนี้นะคะเห็นไหมคะต่อไปอุปกรณ์สำคัญที่สุดคือกินซิลินบอแลกค่ะใส่กินซิลินบอแลกเลยเราก็จะกะเป็นฝานะคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆใส่นะใส่ประมาณครึ่งฝาก่อนค่ะพอใส่ครึ่งฝาเสร็จให้คนก่อนนะคะอย่าเพิ่งใส่เพิ่มนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะเริ่มจับตัวแล้วค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะสวยมากเลยเดี๋ยวถ้าใครชอบสูตรนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะนี่ค่ะอารมณ์เราทำขนมเลยนะเนี่ย
ก้อนเท่านี้พอนะคะเริ่มจับตัวนี่จับตัวก้อนคุณภาพใช้ได้แล้วนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากให้ติดมือนี่ค่ะอุปกรณ์ไม่ให้ติดมือ Baby Oil ค่ะนี่ค่ะใส่ไปก่อน2 บีบค่ะ1 บีบ2 บีบแต่ละบีบอย่าใส่เยอะเกินนะคะแล้วอย่าลืมใส่ Baby Oil ที่มือก่อนที่จะเล่นสลามนะคะนี่ค่ะก็จะไม่ติดมือเดี๋ยวคนให้เข้ากันนะคะอย่าลืมใส่ Baby Oil ที่มือก่อนนวดนะคะนี่ค่ะอันนี้เราใส่ Baby Oil ที่มือเนี่ยถ้ายังติดมืออยู่ให้ใส่ Baby Oil เพิ่มนะคะแล้วก็อย่าลืมคนให้เข้าที่กันด้วยนะคนขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องนุ่นในช่อง23 อุ่นนะคะ บ๊ายบายเลิฟนะคะ